เขาที่สูงที่สุดครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เหรอ เราไม่เคยขับรถขึ้นเขาเลย แต่ไม่เคยขับรถที่เหนือเองเหรอ ไปเหนือไปเชียงใหม่เชียงรายเงี้ยไม่เคยขับเองเห็นครึ่ง น่ะรถบังอ่ะ เรามาจอดตรงเนี้ยแล้วก็เดินข้ามมาถ้าใครจะมาตรงโชจิกุคนน้อยมาก เอารถเลี้ยวลงไปได้เลย ไม่เป็นไรเดินได้นิดหน่อย พายเรือไปได้ไหมวะ อย่าอะไรเดี๋ยวกลับมาไม่ได้ไปเอียชิโนะซาโตะเป็นหมู่บ้านโบราณถ้าทุกคนมาโซนฟูจิอาจจะไปโฮชิโนะฮากไกเรียกว่าหมู่บ้านน้ำใสภาษาไทยแต่ว่าเราคิดว่าจะไม่ไปเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะคนเยอะเมื่อกี้เห็นฟูจิแต่ว่าน้องโดนบังมานิดหน่อยแต่ถ้าอยู่มุมอื่นอาจจะเห็นก็ได้ทริปนี้เราไม่ได้ช่วยขับเพราะว่าเรามีใบขับขี่ไทย2 ปีต้องไปเปลี่ยนเป็น5 ปีก่อนถึงจะทำใบขับขี่สากลได้นะคะ คลิปหน้า นี่น่าเราจะช่วยขับโครงการคนละครึ่ง เราก็ไม่ให้เธอขับอยู่ดี อ้าวเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นเราไม่ได้ขับรถแปลว่าเขาอยากขับนะคะทุกคน ให้เธอเมื่อไหร่ มีเพิงก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนถึงหมู่บ้านใครหิวก็แวะตรงนี้ได้ คนมาเที่ยวประมาณนึงนะ ไม่ได้หนาแน่นมากวันนี้เยชิโนะซาโตะ ข้างหลังข้างหลัง เฮ้น้องออกมาแล้วฟูฟูจิจางออกมาแล้วหลบคนมีปืนข้างหลังこんにちは。トダリです。タイから来ました。はい、ありがとうございます。เป็นไกด์เหรอคะวันนี้ อันนี้คืออะไรบ้างคะ นี่คือที่สำหรับชายหญิงเดิน ชายหญิงเดิน นี่ก็ชายหญิงเดิน อ๋อช่วยแย่งกัน ไปไกด์นำนะครับ ตากล้องมือใหม่เหรอ โคตรสั่น เดินไปดูไหม
อุด้ง 1420円はいクレジットはいあキャッはいお疲れ様でしたありがとう ขอบคุณครับ ใส่เหลือเกิน ไม่สนนะ ไม่ฝน ประ แล้ เทศ ว ไทยซะหน่อย เอ้าแต่วันนี้มันลง มันลงที่ไทยนะคลิปเนี่ยไม่เป็นไรเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร โอเค ลงเถอะ โอเค ความรักเธอของคนตาบอด เฮ้ยเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไร กินนมไหม นก โอเคโอเค น้องกินไหม ไม่เอา ซื้อมันเผาคุณลุง เออ คุณลุงญี่ปุ่นที่พูดไทยได้นะเสร็จแล้วครับ กินอุด้งอิ่มแล้วก็เดินทางต่อคิดว่าอยากแวะอะไรก็ต้องแวะ ก็เดี๋ยววันนี้ขับมาเส้นนี้ก็แวะ คิดจะแวะก็แวะเลย โอเค โอเคเฮ้ยคิมาซึเดินทางต่ออีก1 ชั่วโมงนะฮะ เราพักกันตรงยามานากะโกะถ้าเวลาแบบเราดู Google Map มันจะอยู่ทางขวามือสุดเลย อันนี้เราพักเป็นบ้านพักเป็นหลังๆฟิลเป็นบ้านต่างอากาศอะไรเงี้ย แล้วแต่ยี่ห้อเนี้ยคือแบรนด์เนี้ยเขามีหลายๆที่หลายๆจังหวัดในพวกในป่าในเขาในแม่น้ำอะไรเงี้ยจะมีหลายๆโลเคชั่น ถ้าโซนทางเนี้ยฟูจิก็จะมีตรงเนี้ยตรงยามานากะเราเสิร์ชเจอพอดีว่ามันเป็นบ้านพักกับดูน่ารักดี แต่ว่าไม่ได้ติดทะเลสาบนะ จะอยู่แบบในลึกเข้าไปนิดนึงแต่เดินออกมาได้ สามารถเดินออกมา5 นาที 10 นาทีก็จะเจอทะเลสาบเลยเดี๋ยวไปดูว่าสภาพจะตรงปกหรือเปล่า อันนี้คือลูกรับลูกชนเหรอ สวยจังอะ สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่บ้านพักแล้วหลังจากที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ฮะทางเข้าเทอร์คูเลเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไกลมากหมายถึงว่าในความเทอร์คูเลนั้น บ้านอันนี้ชื่อซานูเซคันด์โฮมแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆก็จะเป็นหลังมันจะไม่เหมือนกัน แต่เป็นทรงไม้อย่างเงี้ยแหละแต่มีหลายๆทรง เราจองผ่านเว็บจองโรงแรมทั่วไปนี่แหละจ่ายก็จ่ายผ่านเว็บไป เราต้องคอยดูอีเมลเขาจะเมลมาหาเราว่าแบบให้เข้าไปยืนยันการจองในเว็บไซต์เขาเพื่อที่จะได้เข้ามาเช็คอินได้ ถ้าเราไม่ได้ยืนยันการจองเหมือนน่าจะเช็คอินไม่ได้ พอเรายืนยันในเว็บเขาเสร็จเราก็กรอกรายละเอียดพวกนี่นั่นเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่มีเคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนโรงแรมเนาะเขาจะให้เราเช็คอินเองแล้วก็เหมือนสแกน QR Code ที่ตรงกับ Booking เราพอสแกนเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นรหัสพาสเวิร์ดเข้าห้องมาก็เช็คเอาท์ก็เช็คด้วยตัวเองในเว็บไซต์เหมือนกันเข้ามาก็มีทุกอย่างมีครัวที่เห็นหลายๆรีวิวของคนญี่ปุ่นเขาว่าแบบซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วก็แบบซื้อวัตถุดิบมาทำครัวอะไรเงี้ยกันถ้าแบบไม่ขี้เกียจก็เหมือนมาพักผ่อนอะไรเงี้ยเป็นบ้านพักตากอากาศมันจะมีบางหลังที่มีคอมพิวเตอร์ทำงานด้วยแต่อันหลังนี้จะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็มีบางหลังที่ pet friendly ด้วยนะตอนที่กรอกรายละเอียดเขาจะมีถามว่าแบบเรามีสุนัขมาหรือมีเด็กมีอะไรสมาชิกมีอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยห้องน้ำก็มีครบมีของใช้ให้ครบเลยทุกอย่างเดี๋ยวสักพักนึงอาจจะออกไปเล่นๆแถวทะเลสาบบ๊ายบายเจอกันข้างนอกพักผ่อนตามอัธยาศัยแป๊บนึง
ตอนนี้ตอนเย็นมันเป็นแบบฟ้าแดดอะ มันย้อนแสงเป็นฟ้าแดดมองไม่เห็นแล้ว เขาชอบสนามเล่นมากเล็กจิ๋วเล็กเกินแนะนำให้มาตอนเช้าทิศแดดน่าจะส่องภูเขามากกว่าอันนี้ เฮ้ยเธอตรงนี้มันได้อยู่นะ สวยอ่ะ เฮ้ยน้องๆเอางั้นแหละ หันแบบข้างอ่ะ นี่ไงมีคนถ่ายให้อ่ะ ถ่ายคู่กับเธอ มาซุปเปอร์มาร์เก็ตที่หนึ่งในเมืองมีเห็นฟูจิด้วยเห็นไหม เย็นนี้ร้านอาหารแถวนี้เขาปิดเร็ว ปิดเร็วก็เลยได้นี่ ซื้อของไปที่บ้านมนุษย์ขี้เกียจอย่างเราต้องอาหารก่อน แม่บ้าน พร้อมแล้วแหละ เท่าไหร่ บอกมา เท่าไหร่คือ เท่าไหร่ ค่าจ้างแม่บ้านเหรอ ไม่ใช่ เท่าไหร่ทำเป็นทุกอย่างเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ น่าจะประมาณ10 องศาข้างนอกอากาศ เท่าไหร่ 40รองเท้าเอาเท่าไหร่40 ค่าสินสอดเท่าไหร่ โอ้ 2,000 กับหมูน้อย2 ตัว เฮ้ย พบเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเรียบพร้อมทุกอย่าง อะไรเนี่ยเสียงป้าประกอบเล เป็น ย แม่บ้านเป็นแม่บ้านต้องเป็นผู้บ้านที่ดีคนรักก็คนรักที่ดี ว้าว โชคดีเลยวะ ว้าว นี่บ้านพร้อมกับมีไฟโอ้มันน่ารักมาก บาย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  นอนโอเคไหม โอเคครับ 12 ชั่วโมงก็ต้องโอเค เต็มเลย น็อก น็อกอะแบบไม่เคยนอนแบบนี้มาก่อนเลย แต่ว่าลูกไปอาบน้ำก็คือตื่นอะก็คือนอนเลย แพลนวันนี้ได้ล่มสลายเมื่อฝนตกนะคะ จริงๆวันนี้เราตั้งใจจะไปสวนสนุกฟูจิคิวก่อนกลับนะ แต่เสียดายมากที่ฝนตก ก็เลยต้องมุ่งหน้ากลับโตเกียวกันจ้า ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราพักกันที่โฮเทลซานุพลาซ่าชินจูกุนะคะ สะดวกมากทางลงสถานีชินจูกุคืออยู่หน้าโรงแรมเลย
ขนาดห้องก็ทั่วไปตามสไตล์โรงแรมในเมืองนะ มีหลายขนาด โรงแรมทำเลดีสะอาดพนักงานช่วยเหลือดี มีรถบัสสนามบินรับส่งถึงหน้าโรงแรมด้วย ของใช้ในห้องก็ครบตามมาตรฐานปกติจ้า เหยียบลมแรงมาก เมืองอะไรนะ ตอนนี้อยู่ชิโมกิตาซาวะค่ะแล้วพามาดูร้านมือสองนะ ดูลมแรงมาก แต่ว่าทุกคนก็จะได้ยินเสียงกระทบกล้องอยู่ก็เราต้องเอารถไปคืนแล้วก็วันนี้เป็นการ walking นี่จริงๆตั้งใจจะไปฟูจิคิวแต่ว่า ฝนตก ตกหนักมากก็เลยเข้าเมืองเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูร้านมือสองนะครับ ย่านชิโมกิตาซาวะเป็นอีกหนึ่งย่านน่ารักนะฮะหลายคนที่มาโตเกียวเนี่ยก็อาจจะรู้จักแล้วว่าย่านนี้ฮอตฮิตเรื่องร้านเสื้อผ้ามือสองร้านขายของเก๋ๆหรือคาเฟ่นั่งชิลนะขอบอกก่อนเลยนะคะว่ารอบนี้เราไม่ได้ปักหมุดร้านไหนเป็นพิเศษเลย เรียกว่าเดินสุ่มไปเรื่อยสุ่ม4สุ่ม5เลยนะฮะเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ทลายสุดๆถ้าใครสนใจร้านไหนก็ลองเอาชื่อร้านไปเสิร์ชหากันดูได้เลยนะ ใครมีเวลาอยากเดินชิลๆคนไม่พลุกพล่านมากก็ลองมาแวะกันที่นี่ได้นะจ๊ะสำหรับเรารอบนี้เราไม่ค่อยมีเวลาได้เทคไทม์เท่าไหร่ก็เก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันนะไว้ถ้ามีโอกาสได้มาโตเกียวอีกแล้วมีเวลาหวังว่าน่าจะได้มาแวะเที่ยวเล่นย่านนี้กันอีกเนาะเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแฮปปี้ยิ้มออกแล้ว ใช่เลยอะ อ้าวป่วยคือเก่าเดี๋ยวกลับไปกินยาพักผ่อนโตเกียวเมื่อวานช็อปได้บ้างไม่ได้บ้างคุณชายก็ได้มาอยู่บ้างแต่เรายังไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีอะไรถูกใจทุกอย่างเขามาซื้ออะไรกันหรอเห็นคนเขาชอบกันแหลกลานมากเลยอะไม่เห็นได้อะไรเลยเดี๋ยววันนี้ ไม่ใช่ของแบบนี้ เราจะอยู่แถวชินจูกุอันนี้เมื่อวานเราไปโซนชิบุย่ามาคุณชายเขาได้เสื้อมือสองของแรมาตัวหนึงแล้วก็กางเกงยีนส์เท่ของเขา อีกเลย เท่มากแล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้ววันนี้จะไปเดินช้อปปิ้งอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมามากมายนะคะอากาศดีแดดแรงต้องไปอีกนิดนึงค่ะแล้วว่างั้นว่าเดี๋ยวสรุปให้ดูอีกทีนึงเอาร้านบอลบาย อันนี้ฉลาดมากเลยเขาเดิน ถ้าคิดดีๆเรื่องหมด เพราะว่ามัน เอาดิเดี๋ยวลงยอดนักปั่นถ้าถามว่าเข้ามาซื้ออะไรกันน่ะเหรอ
สาวญี่ปุ่นมีเป็นร้อยเป็นพันสวยๆน่ารักแต่เราเลือกเธอ อะไรอยู่ๆก็อันนี้เขาถ่ายคลิปแป๊บนึงนะคะสวัสดีค่ะกลับมาห้องแล้วถ้าถามว่าซื้ออะไรไม่รู้ซื้ออะไรไม่ใช่ของเราทั้งหมดซะหน่อยหาร2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างอันแรกคือของไร้สาระใครเห็นก็ว่ามีประโยชน์นี่คือเราจะชอบเดินไปดูกาชาปองแต่ไม่ค่อยได้กดกาชาปองเพราะว่าไม่ได้มีแบบอันไหนที่เราตามหาพิเศษอะไรเงี้ยจะชอบอะไรที่มันแบบมันน่ารักกลมๆแบบน่ารักอ่ะนึกออกไหม คุณใช่ว่าหน้าเหมือนเรานอกจากนิโกแอนนี่ด้วยเป็นพวกคาแรคเตอร์ไก่น้องหมีสีดำเห็นแล้วนึกถึงธานินก็เลยซื้อมาฝากพี่ปอยค่ะน่ารักก็ทั่วไปใดๆก็สำอางซื้อนิดเดียวเองเพราะรอบนี้ไม่รู้ซื้ออะไรอ่ะอันนี้ร้านรูบี้แวะที่ฟุกุโอกะแล้วถ้าคลิปนี้ได้ลงคงเห็นไปแล้วในคลิปฟุกุนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายขอไม่ลองให้ดูนะโซนนี้ไม่ค่อยมีร้านมือสองอะไรเป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่ก็มีเจอร้านนี้ก็เลยแวะเข้าไปดูเหมือนกันหมดอันนี้หนาหน่อยน่ารักดีเอาไว้แบบใส่เปิดกระดุมแล้วก็ใส่เสื้อตัวเล็กข้างในแล้วก็อันนี้เสื้อยืดของคนที่รู้ว่าใครเสื้อยืดขออย่าไม่คลี่ออกมาแล้วกันนะคะไม่ได้แพงมากร้านนี้ของไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นแล้วแต่สภาพหรือแล้วแต่ยี่ห้อของเสื้ออีกทีหนึ่งมันก็จะมีพวกโซนผู้หญิงอะที่จะเป็นแบบมีแบรนด์เนมมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งเป็นแยกเป็นแบรนด์ไว้คือมันมีทุกอย่างก็มีตัวนี้ที่คุณชายได้มาจากชิโมคิตาซาวะเมื่อวานเห็นเราไหมทุกคนน้องที่ร้านก็บอกว่าผมก็ชอบตัวนี้ครับพี่หรือเขาก็บอกอย่างนี้กับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะมวลประชามหาเกือบอันนี้เราแวะมา2ช็อปคือช็อปของอันนี้วิลลี่จะเป็นเหมือน selected shop แล้วก็คล้ายๆฟิลถ้าใครนึกไม่ออกก็อาจจะเห็นพวก Atmos อะไรเงี้ยเป็นฟิลนั้นมีแบรนด์รองเท้ารวมๆหลายๆแบรนด์อยู่อันนี้ไม่ใช่ของเรานี่เป็นรุ่น exclusive ที่มีขายแค่ที่บิลลี่เสียงเดียวเนาะวันนี้เป็นบางๆอันนี้แบบบางอันนี้ซื้อในช็อปนี่น่ารักอันนี้ไม่ใช่ของเรา อันนี้ของเราเมืองไทยมีไหมไม่รู้เหมือนกันไม่เชี่ยวชาญ Adidas แต่ว่ามันน่ารักดียังวินเทจสีมันเป็นครีมของเราเหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่คนละสีนะฮะน่าดีมีอันนี้ที่ไม่ใช่ของเรานะฮะรีวายอันนี้รุ่นวินเทจ1955ก็นะฮะอันนี้ของเรามันไม่เคยมีรุ่นผ้าดิบอย่างนี้เป็นเรือ701แต่ว่าเป็นผ้าดิบก็คือมันสามารถเฟดได้ตัวนี้ใส่บ่อย ไม่รู้ต้องบ่อยกี่ปี ว่าจะเฟดอะนะๆใส่2 ปีไม่ใส่ทุกวันดีขออนุญาตไปพักผ่อนพรุ่งนี้เป็นวันกลับแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวดูสภาพอีกทีแล้วกันนะคะว่าจะได้พูดคุยอะไรกันอีกหรือเปล่านะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มันอาจจะไม่มีอะไรรวมสภาพอากาศอะไรนู่นนี่นั่นแบบเฟลหลายอย่างมากอากาศอะแปรปรวนมากทุกวันนี้แดดวันนั้นฝนวันนี้ครึ้มอะไรเงี้ยทำให้แผนที่เราวางว่าแบบรถทริปของเราบางวันมันอาจจะแบบขัดใจไม่ดั่งใจบ้างเพราะว่าอากาศนะคะแต่ว่าก็สนุกดีไว้มีโอกาสก็อาจจะมารถทริปกันใหม่หรือไปที่อื่นกันอีกนะคะใจกันนะพรุ่งนี้ ไวออกไปซื้อของเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะจากร้านขายยาต่างๆแล้วคุณชายก็สภาพไม่ไหวแล้วก็เลยเดี๋ยวเราไปซื้อของในซูเปอร์อะไรเงี้ยให้เขากินเป็นมื้อเย็นมื้อค่ำคือทริปเนี้ยคุณชายเขาป่วยมาตั้งแต่
ก่อนมาแล้วอะอาการทรงๆดีวันดีพรุ่งวันหนึ่งหายอีกวันหนึ่งเหมือนไข้ตีกลับมาอะไรเงี้ยแล้วร่างกายมันก็ยังแบบยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่100%พอเจออากาศที่สวิงที่เนี่ยแบบเย็นๆร้อนๆแล้วก็ฝนตกอะไรเงี้ยเลยแบบว่าอาการก็เลยไม่หายดีสักทีเดี๋ยวไปซื้อของก่อนแล้วกันนะคะ A few moments later. เกมครับผมกลับด้านโอ้ยอย่างร้อนมอร์นิ่งคุณชายเพิ่งฟื้นจากการบรรทมอันยาวนานตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าไข้ลงแล้วแต่เมื่อคืนไข้ยมมากเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็เดินดูของนิดหน่อยแล้วก็จะมาสแตนบายรอรถบัสแล้วครับขากลับเรานั่ง Airport Limousine Bus ไปสนามบินกันนะคะ สะดวกมากไม่ต้องเดินลากกระเป๋าที่สถานีรถไฟถ้าใครพักที่นี่ก็สามารถจองตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์โรงแรมเลยรถบัสจะวิ่งผ่านจุดต่างๆในเมืองด้วยนะก็ลองเข้าไปเช็คในเว็บไซต์เขาได้เลยใช้น้ำที่ห้า เหมือนกันเราอยู่เฉยดิ เราจะหูบ้านเลยนะเราจะหูบ้าน หน้าเหมือนกันพี่ เป็นไงคะรถที่ของท่าน เยี่ยมครับตองวันนั้นไม่ดีเท่าไหร่ ไม่สบายคือเขา ใช่ บอกมาตั้งแต่อยู่ไทยและกำลังลุ้นเลยว่าแบบมานี่จะรอดไม่รอด เพราะว่าดีขึ้นแล้วตอนอยู่ที่ไทยอ่ะ อืม แต่ แล้ว พ มา อ ไข้ ไป เอา มาเป็นไข้เลยน่าจะอากาศแปรปรวนด้วยอะไรหลายอย่าง เจอฝนเจอหนาวอะไร อืม โอเคประสบการณ์ที่ได้ขับรถ แต่เป็นการขับ ใน รถครั้งแรกของเขา ญี่ปุ่นครั้งแรก สบาย เราชอบระหว่างทางเราชอบดูนั่นดูนี่ขับ แล้วก็ดูทางแวะนั่นนี่เราชอบแบบนี้มากกว่า มันก็เฟลอะเพราะว่ามันสภาพอากาศแล้วต้นไม้มันก็เน่าเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือระหว่างทางมันสวยมากก็เลย ใช่ ก็ไม่เป็นไรอะ เราได้แบบขับไปในอินไซต์ในหมู่บ้านอะไร อืม ก็ดีขับรถเองแนะนำนะครับขับรถเล่นที่ญี่ปุ่น แต่สำหรับใครที่แบบทัวร์ก็ได้ไปในเมืองอะไรก็แล้วแต่คนชอบ ไม่ได้มาแบบตั้งใจมาในเมืองเท่าไหร่คลิปในเมืองอะก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแบบเป็นเวลาที่ช้อปปิ้งแบบเร่งๆเพราะว่าเวลาน้อยเสียดายสนุกมากเลยฟูจิคิวไว้ถ้ามีโอกาสมาโตเกียวจะแวะไปใหม่แล้วกันฝนตกแบบฉ่ำมาก ตื่นเต้นดีครับ ทำตามกฎจราจรดีไม่มีตำรวจเรียกก็รอดปลอดภัย ก็เบรกไปเบรกไปอยู่เพราะแบบไฟแดงเขามันเยอะแล้วแบบไฟเขียวไฟแดงมันเยอะแล้วขับแบบ40-50เนี่ยบางทีมันเผลอไปเร็วแล้วแบบบางทีขับช้ามันจะเหลืองก่อนที่จะถึงครึ่งสี่แยกหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันจะมีแบบนั้น แต่ว่ามาถ้าขับแรกๆอะจะงงแบบเลี้ยวขวาอย่างนิดนึง ใช่ หลังๆมาผมไม่งงเลยผมใส่แบบขับเหมือนที่ไทยอ่ะ ถ้าเป็นแยกเล็กก็ บาง ไม่ แย มี ก ไฟ มันไม่มีไฟเราก็งงอะไรแบบนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่อยากมาขับรถที่ญี่ปุ่นครั้งแรก ให้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ดูป้ายเอา อย่า อะ ไปดูป้ายเอาแล้วก็ทำตามกฎขับ40-50 หรือ 50 ได้เฉลี่ยได้แบบ ในเมือง 55แล้ว เอาง่ายๆคือเลี้ยงความเร็วตามคันข้างหน้า ใช่เลี้ยงความเร็วตาม อย่าไป ข้างหน้า แทรกปาดอะไรเงี้ย ขับตามกฎเขาขับง่ายมากญี่ปุ่นผมว่าขับง่ายกว่าไทยอีกสำหรับผมไม่เครียดมันไม่เครียด แต่อาจจะลำบากในเมืองถ้าเข้าเมือง รถมัน บ่อย เยอะ ๆอะรถเยอะแล้วแยกมันถี่ อืม มันอาจจะเราจะเปลี่ยนเลน ต้อง ง มี งๆอะ ส ไร มา เงี้ย ธิหน่อย แต่ถ้าง่ายๆที่สุดคือดู GPS ในรถเพราะ GPS ในรถจะบอกชัดมากว่าเลนไหนเป็น ตอน อะไรบ้าง ตอนเอารถมาคืนตอนวันสุดท้ายที่มาคืนที่โตเกียว โตเกียว ก็ตื่นเต้นเลย มัน แล้ คน ว ละ มัน ฟิลกับต่างวัดอะต่างวัดมัน ร ขับ ถ ง่าย เยอะมาก ง่าย ก็ประสบการณ์ที่ดีไว้เจอกันอีกทีทริปหน้าที่ไหนไว้เจอกันบอกหน้านะครับ ทุกคน อันนี้คืออะไร ขอดูหมอนรองคอกันหน่อยเอาเฮ้ยสบายไหม สบาย หาซื้อหมอนรองคอ เวลาอยู่บ ได้ นเครื่องก็เนี่ย
โอเค สบายมากเห็นไหมมันจะหมอลองคอนไม่ได้อะ ตลกอะตลกอะ หน้ามันออกมาเหมือนไอ้ตุงอะไอ้ตุงก็หน้ามาแทรก โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บายครับขอบคุณครับ